อิมเอมใจสมคุณแม่ดาราได้สัมผัสกับคำว่าแม่ที่เฝ้ารอคำว่าแม่สำหรับทุกคนแล้วคงเป็นคำที่เคยชินคุ้นเคยมาตั้งแต่เล็กว่าคำว่าแม่อาจจะเป็นคำสั้นๆแค่สองสามคำแต่ความหมายของคำว่าแม่ยิ่งใหญ่นะักแม่คือทุกสิ่งทุกอย่างแม่คือผู้ให้กำเนิดลูกเกิดมามีชีวิตเพราะน้ำนมของแม่ ลูกเกิดมาได้เพราะคำว่าแม่และแม่ทำให้ลูกได้รู้จักความดีไม่ให้ทำความชั่วให้รู้จักแยกแยะว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำคอยตักเตือนและให้อภัยในยามที่ลูกทำผิดและสำหรับคำนี้แล้วผู้หญิงหลายๆคนที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งคำว่าแม่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเพราะดูอย่างคู่รักในวงการบันเทิงที่มีลูกยากอาทิอย่างโยงอนุสร์มณีเทศก้อยวไลลักษมุกสิกโปดก เจมเรืองศักด์ลอยชูศักด์ครูก้อยนัชชาลอยชูศักด์และตะวินรวีใหญ่เสมอบุม๋มมินตยาเพชรวาราในที่สุดความฝันก็กลายเป็นจริงหลังจากแต่ละคู่ล้วนฟันฝ่าสรารพัดวิธีทั้งที่ตามองเห็นและไม่เห็นรวมไปถึงปัจจัยอื่นๆที่ไม่สามารถควบคุมได้ทั้งร่างกายและจิตใจทำให้ไม่สามารถมีลูกได้ตามใจปรารถนาด้วยวิธีธรรมชาติและที่สำคัญคือ ซึ่งในวันแม่ปีนี้ทั้งคุณแม่3คนซึ่งในวันแม่ปีนี้คุณแม่ทั้ง3คนก็ได้สัมผัสกับคำนี้อย่างอิ่มเอมหัวใจได้ทำหน้าที่คุณแม่และอบกอดลูกน้อยด้วยไออุ่นจากอ้อมแขนในทุกๆวัน คุณแม่บุ๋มได้เผยว่ากว่าที่จะมีน้องปิงปิงได้ต้องรอมาถึง15ปีเพราะประสบการณ์ปัญหาเรื่องน้ำเชื้อตาที่ไม่มีตัวเก่งเก่งเกรด A อทำให้ประสิทธิภาพไม่เพียงพอเพราะตาเองก็อายุเยอะแล้วทั้งคู่เลยจูงมือกันไปพึ่งหมอขอคำปรึกษาจนได้ของขวัญสุดล้ำค่าเป็นโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องปิงปิง,ปงโดยวิธีอีกซี่นีมาเติมเต็มชีวิตรักให้ทั้งคู่ก้าวสู่ครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์แบบจริงๆ มุ่มบอกว่าได้เห็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะและได้เลี้ยงดูเห็นการเจริญเติบโตในทุกวินาทีของชีวิตตัวเองตอนนี้คือมอให้ลูกทั้งหมดเลย ส่วนว่าที่คุณแม่ก้อยวลัลลักษ์เผยว่าในปีนี้มีลูกได้สำเร็จหลังจากรอมานานกว่า9ปีเพราะไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ไม่สมหวังสักทีถึงตอนนี้ได้สัมผัสถึงความรู้สึกของความเป็นแม่ที่มากล้นเหลือเกินเพราะตอนนี้เขาอยู่กับเราในท้องเราก็รู้สึกว่าเรารักเขามากมายเหลือเกินตอนนี้คือตั้งหน้าตั้งตาที่จะรอดูเขารอเลี้ยงรออุ้มรอกอดและได้สัมผัสคำที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตนั่นก็คือคำว่าแม่ แม่คือผู้ที่มีพระคุณที่สุดในโลกไม่มีสิ่งล้ำค่าใดๆในปัฐพีจะเทียมเท่าพระคุณของแม่ที่สุดของที่สุดแม่ผู้ที่ให้กำเนิดคนเดียวไม่มีสองเพราะลูกทุกคนมีแม่เพียงคนเดียวเท่านั้น